ว้าวมาดูค่ะทุกคนน้ำพริกใครเคยเห็นเนี่ยพี่น้องเนี่ย2 ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นไหมถุงเอาใส่ในช่องฟิตไว้เดี๋ยวมันจะทิ้งถ้าเราไม่ทำอะไรนะถึงไม่ทำอะไรกินกุ้งแห้งนะคะเดี๋ยวจะมาคั่วกระทะเปล่าๆนี่เลยจะมาทำน้ำพริกดีกว่าลวกกุ้งนะคะคั่วในกระทะธรรมดานี่แหละเพราะเรามาออกจากในช่องฟิตนะจ๊ะเริ่มใส่น้ำมันนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาพักไว้ในกระมังหอมเลยแหละ1 กระมังเลยนะจ๊ะให้ดูว่ากระมังเราใหญ่แค่ไหนใส่หมาล่าลงไปใส่ไปเยอะเลยเนี่ยพริกไทยสีใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ3 กำมือใหญ่ๆนี่แบบเต็มๆนะจ๊ะทีนี้เราจะไม่ผัดนะคะผัดพริกหมาล่าเราจะพริกเยอะนะแล้วเราจะทำน้ำพริกเองทีนี้ค่ะทุกคนที่ใส่กับหอมเจียวกระเทียมเจียวที่กระเจียวสำเร็จมาแล้วใส่ไปด้วยให้หอมเจียวใส่ไปกระเทียมเจียวใส่ไปใส่ไปนี้กระเทียมเองกับเจียวใส่ลงไปเยอะๆเลยหอมเจียวใส่ไปเยอะขนาดนี้ใส่กระเทียมเจียวให้เยอะเลยจะได้อร่อยใส่ไปผัดด้วยนะผัดรวมกันนะคะผงปรุงรสนะจ๊ะใส่ไป2 ช้อนเลยใส่น้ำตาลลงไปด้วยลูกกดใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะจ๊ะปริมาณตามชอบใจผัดต่อให้เข้ากันนะจ๊ะแล้วเราก็เทกุ้งตัวนี้ลงไปที่เราคั่วเสร็จไปเลยใส่หมดเลยเยอะเนี่ยเยอะมากเต็มกระทะแล้วคั่วไม่ได้แล้วทีนี้เราก็ใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยค่ะเพราะเราจะเอาไปปั่นไงคะถ้ามันแห้งอย่างนี้เราก็ปั่นไม่ได้ไปปั่นจ้าปั่นเสร็จเรียบร้อยเยอะไหมทุกคนกะละมัง1 กะละมังไงดีเด้พี่น้องดูกะละมังเยอะใหญ่ไหมกะละมังร้านผัดเลยแหละใหญ่แค่ไหนมาดูจ้าน้ำพริกกุ้งเห็นไหมเสียดายไงกุ้งมันเอาวางไว้อย่างนั้นก็ไม่มีใครกินไปแจกไข่น้อเนี่ยแจกไข่แล้วใส่หมาล่าเม็ดพริกไทยจีนไปด้วยเดี๋ยวจะลงไปคั่วอีกสักหน่อยน้ำพริกนะคะเราจะคั่วอีกให้มันแห้งๆหน่อยนะคะถ้าเราปั่นมันเพราะว่าเครื่องปั่นมันเป็นเครื่องปั่นไอ้นี่ถ้าเราจะปั่นทีละเล็กแบบปั่นแห้งอ่ะมันปั่นนานมันเยอะใช่ไหมเราก็เลยใส่พวกน้ำซุปอะไรนี้ไปมันก็เลยต้องคั่วก่อนให้แห้งกระมังกระทะใหญ่เต็มเลยนะคะทุกคนได้น้ำพริกโอ้เต็มดูกระทะถ้าดูขอบกระทะก็รู้ว่าเต็มแค่ไหนเต็มขอบกระทะเลยเต็มกระทะเลยนี่จะถ่ายเนี่ยเต็มเลยแหละน้ำพริกกุ้งแต่เราไม่ได้ใส่น้ำมันนะจ๊ะมันก็เลยเป็นแบบนี้เราไม่ชอบใส่น้ำมันหัวแห้งๆหอมมากหอมกุ้งโอ้ยมันหลายพี่น้องกะละมังเนี่ย1 กระทะเต็มๆนะจ๊ะทุกคนเนี่ยเต็มจนล้นขอบเห็นไหมขอบกระทะพี่น้องขอบกระทะ
แค่นี้พี่น้องเอามาแค่นิดเดียวหอมมากเลย ไก่ก็กินไม่หมดลูกๆก็กลับมาด้วยมีคุณสามีกินคนเดียวโอ้ยหอมมากเลยหอมกุ้งแห้งกุ้งเนื้อกุ้งจะไข่ 白是坏人。 พี่น้องกะละมังน้ำพริกกุ้ง มีแต่กุ้ง เยอะมาก ดูกะละมังใหญ่ไหมให้ดูกะละมังให้เบิ่งกะละมังพี่น้องน้องหล่าน้องหน้าจะเบิ่งกะละมังเดี๋ยวให้ดูกะละมังนะว่ามันใหญ่แค่กะละมังอีหลีเลยคนละกะละมังเนี่ยแล้วตักใส่ขวดคุณสามีบอกว่าจะเอาไปกินที่ออฟฟิศที่บริษัท ได้ตักใส่ขวดให้เพื่อนยังเหลืออยู่เต็ม1 กะละมังยังเหลืออยู่ต้องหาขวดใส่พรุ่งนี้จะไปฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ